เอามาแต่บาทหนึ่งเอามาเองก็เอามา2 ห่อมีห่อเดียวอันนี้แคบกับพริกเผาครับเฮ็ดเองทำเองโอ้เต็มเลยวันนี้ที่แรกโอ้จ้ามันเบิดออกครึ่งใส่นี่ไปในข้างในเลยเนาะครับร้านหมูผมเองครับขายอย่างเดียวแต่ว่าผู้เฮ็ดพี่สาวเป็นผู้เฮ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วมื้อนี้มาม่าน้ำตกครับผมโอ้แคบหมูละหลายๆแห่งล่นถ้วยเลยครับ30ครับผมกินเหมือนว่าน้อผมใส่พริกเผาลงไปถ้าว่าเสร็จมากๆนี่โทษให้เขามาส่งอยู่พริกป่นครับน้ำตาลลมแห้งอยู่ฝนตกบ้านนอกเลยใส่หมดทุกอย่าง36 บาทครับมา6 บาทครับโหระพาพอดีเลยครับผมสิสอนตอนใส่โปรแกรมโดยใช้โปรแกรมไลน์คาเมล่าแบบง่ายๆเลยครับง่ายที่สุดในโลกไม่เป็นสอนใส่สอนเห็ด
อ้วหมูหนุ่มแห้งครับหลายครับแซ่บ3-4 มื้อติดแล้วครับก๋วยเตี๋ยวกินซุมื้อก็ได้ผมหัวไชเท้าครับ
ทำยังไงไปเลยครับลูกศิษย์ตัวกะปิเอาหน่อยแซ่บไปเลย30 บาทเฮ็ดได้ล้นถ้วยครับพวกนึงโอ้แซ่บมากครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมมาได้ครับผมอันนี้เอาไปปลูกต่อได้เลยเนี่ยโหระพางามครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปเบิ่งมือรุ่นสวัสดีครับ